ผมละคิดถึงท่านเหลือเกินนะครับผมตอนนี้เนี่ยท่านรออยู่ในสายแล้วเกี่ยวกับประเด็นของเรื่องการเมืองนะเรื่องการเมืองเฉพาะเรื่องการเมืองครับผมเดี๋ยวพูดคุยนะครับกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรรณวิชิตบุญโปร่งนะครับอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับจับสัญญาณเปลี่ยนขั้วรัฐบาลเส้นรอยร้าวภูมิใจไทยเพื่อไทยนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายของเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณจิรายุคุณชุติภพนะครับคุณเป้งนางเหงาครับครับผมครับก็ตอนนี้ก็อาจารย์อยู่ในฝ่ายที่สบายใจส่วนผมเป็นฝ่ายที่ต้องอดทนไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่มีอะไรจะมาเกทับรับแหลกอะไรกันนะครับอาจารย์เห็นเมื่อก่อนเปลี่ยนอะไรนะเป็นหน้าปกเป็นทีมพรีมัดอะไรไม่ใช่เหรอใช่ไหมฮะพรีมัดบ้างแบนซิตี้บ้างครับผมเรื่องแสดงว่าคุณมีทัศนคติที่แปลกๆนะครับใช่ไหมครับเนี่ยเขาก็ทำข่าวการเมืองเยอะอาจารย์คือการเมืองอะไรเนี่ยล้มไม่เสียเวลาผมไม่อยากพรรคเก่าไปอยู่พรรคใหม่ฮะครับก็ไม่อยากโอเคว่ามาคุยเรื่องข่าวการเมืองดีกว่าก็อยู่ตรงข้ามบ้างแต่ช่วงหลังไม่ค่อยได้ผลครับอาจารย์ว่าจะเลิกแล้วฮะเนี่ยอยู่ต่อไปครับนะอยู่ต่อไปดีแล้วแหละดีแล้วผมว่าแมนยูเนี่ยจะเหมือนเอเวอร์ตันช่วงปี98ถึงปี2010อ่ะคือประมาณที่14 15 16อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเซฟอาโมริมนะครับเซฟอาโมริมโอเคเชียร์แบบปล่อยจอยมาเรื่องการเมืองครับผมแม่รอยร้าวภูมิใจไทยเพื่อไทยเริ่มจากคำถามเบาๆก่อนอาจารย์นี่ผมคิดมาจากบ้านเลยนะฮะคือถ้ามันเป็นความรักนะฮะสำหรับภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยอันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบใดครับอาจารย์ฮะคือหลายคนบอกว่าเขาเป็นสามีภรรยาที่อะไรนะหันหลังให้กันนอนเตียงเดียวกันนอนเตียงเดียวแต่ฝันคนละฝันเขาว่างั้นแต่ผมว่าไม่ใช่เป็นยังไงผมคิดว่าเขาโตขึ้นมาเหมือนความเป็นพี่น้องกันแต่คุณแต่ว่าพี่น้องที่ผิดฝาผิดตัวอาจจะเรียนรู้วิธีคิดเข้าใจมันนึงคุณเป้งนะเหงาน่าจะนึกถึงอย่างหนึ่งนะว่าพี่น้องกันเนี่ยบางทีน้องเนี่ยใส่เสื้อผ้าของพี่เมื่อโตขึ้นไปจะมีมรดกใช่ไหมครับกรณีเพื่อไทยภูมิใจไทยเนี่ยเพื่อไทยจะให้อะไรภูมิใจไทยคงไม่รับนะฮะเสื้อคนละไซส์รองเท้าคนละเบอร์เนี่ยมันใส่ร่วมกันไม่ได้แม้จะเวทีหรือยี่ห้อรุ่นเดียวกันอะไรก็ตามถูกไหมครับมันจะมีความรู้สึกอีหลักอีเหลืออะไรกันอย่างเงี้ยนั้นสถานะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับดังนั้นผมคิดว่าก็ต้องกัดฟันกลืนเลือดกันอย่างนี้ต่อไปแม้ว่าหลายฝ่ายจะมองว่าตอนนี้เพื่อไทยสีแดงเอาคืนสีน้ำเงินใช่ไหมครับผ่านกระบวนการเคลื่อนไหวเครื่องมือต่างๆผ่านทาง DSI อะไรต่างๆคือเขาฉลาดใช้ DSI ใช้กระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นตัวกลางที่พยายามไม่ให้เชื่อมโยงไปยังพรรคเพื่อไทยแต่กรณีนี้อยู่ดีๆเนี่ยคุณทวีก็ดี DSI จะออกมาทำอย่างนี้ก็ดีเนี่ยนะครับคนก็คง question ว่า DSI ว่างมากใช่ไหมคดีตั้งเยอะแยะการนะมาเร่งด่วนอะไรมาล้วงสวดินะคือไม่ได้ว่าไม่ให้ไปสอยไม่ให้ไปจัดการแต่เรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกเขาก็เลยมองว่าคดีนี้เป็นคดีทางการเมืองถูกไหมครับบอกเนี่ยเขาร้องมาแล้วอะไรเงี้ยโทษนะครับไอ้ปัญหา call center เนี่ยนะเป็นลิ้นชักเนี่ยใส่เท่าไหร่ทำบ้างเดใช่ไหมถ้าเป็นชาวบ้านน่ะคือทำควบคู่ขนานกันไปไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าให้มันเห็นว่าออกแอคชั่นรุนแรงอย่างเงี้ยทำซะบ้างดังนั้นเขาก็มองจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมในทางตรงข้ามนะเขาก็มองว่าเป็นขบวนการสงครามตัวแทนผ่านคือเขาไม่ตรงไปตรงมานะครับใช่ไหมไอ้พรรคก้าวทำมาบอกว่าเนี่ยจะมาลุกคืบหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะซึ่งก็รู้ทั้งกล้าทำทั้งประชาชาติเป็นพันธมิตรกับใครนะครับออกคือขึ้นเกมให้ใครนะฮะเพื่อไทยก็ลอยตัวสวยๆเอางี้ท่านผู้ชมฟังดูว่าคือถ้ามองไทม์ไลน์เป็นปกติกันอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าเกมการเมืองเนี่ยเขายืมปากคนอื่นนะให้คนอื่นสู้ให้อย่างกรณีภูมิใจไทยกับสีน้ำเงินกับวุฒิสภาเนี่ยนะครับก็บอกเขาไม่ได้กันเนี่ยอะไรกันเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยซึ่งเพื่อไทยก็มองเกมแบบนี้ภูมิใจไทยก็มองเกมนี้อย่าลืมนะว่าถ้า DSI รับคดีขึ้นมาใช่ไหมกกต.โดนเผือกร้อนถ้าเล่นเกมตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าไปเล่นงานกกต.ไปอัดกกต.เข้าหนักๆเข้าเนี่ยถ้าวันดีกกต.ปัดฝุ่นเฮ้ยผมยังไม่ได้สอยสสเลยจะมาสอยสวได้ยังไงนึกออกไหมฮะคดีที่ร้องเรียนสสซื้อเสียงจังหวัดนั้นจังหวัดนี้มาก่อนสวอ่ะนะใช่
ใช่สวมาที่หลังสิใช่เอาอย่างนี้ครับผลกระทบถ้าสมมุติแจกใบเหลืองแจกใบแดงแจกอะไรต่างๆเนี่ยแล้วถ้าสมมติทำกันจริงนะกกตออกแอคชั่นเพื่อไม่ให้โดน157นะเรียงลำดับความสำคัญเนี่ยครับทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวก็มานั่งครวญกันอีกว่าสีนั้นเยอะมากกว่าสีนี้รอดหมดเนี่ยนะฮะผมพยายามเชื่อมให้เห็นว่าต่างฝ่ายต่างมีอาวุธลับมีฤทธิ์เดชทั้งคู่แต่นั้นการยืนแถลงข่าวของคุณแพทองธารก็ดีกับคุณอนุทินกับอาจารย์นฤมลก็ดีครับภาพมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยฮะคุณเป้งคุณเหงาทั้งเหงาเพราะว่าอะไรรู้ไหมศึกสมรภูมิการพิปรายไม่วางใจยังไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วมาทำอะไรตอนนี้นะปืนลั่นกันตอนนี้นึกออกไหมฮะข้อมูลโจมตีเอกสารยื่นไปให้ฝ่ายค้านโดยไม่ได้นัดหมายด้วยความเต็มใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ยครับจะเกิดขึ้นทันทียืมมีศัตรูฆ่าเพื่อนเลยว่างั้นได้นะจังหวะนี้จะเอาออกใช่ไหมได้เลยเนี่ยยื่นให้ฝั่งนู้นเลยดังนั้นต้องการภาพความเป็นเอกภาพต้องการยกมือซาวเสียงให้มันครบถ้วนก่อนนะคือใครจะมีดราม่าไม่ยกมือให้ใครอะไรต่างๆเนี่ยค่อยไปว่ากันตอนนั้นแต่ตอนนี้จำเป็นต้องมีภาพความเป็นเอกภาพรู้รักสามัคคีกันนะครับไม่ต้องการแซวหรือการปล่อยข่าวกันเนี่ยก็ต้องถามว่ามันมาจากฝั่งพรรคกล้าทำไหมใช่ไหมครับมาขึ้นเกมเนี่ยคือถามอาจารย์นฤมลแกก็ตาโตอย่างเดียวแกไม่พูดอะไรหรอกคุณถูกไหมฮะคือต้องถามนู่นไทยลิกมันถามจี้เลยครับนะจี้กันก็จี้ให้ทุกคนนะเอาสัญลักษณ์มาไม่พอหรอกครับแล้วเอาตัวตึงแต่ละข้างเนี่ยต้องเอาตัวตึงเลยใช่ไหมฮะคือเล่นเกมกันอย่างเงี้ยคือคนเขาก็ดูออกนะคือบางทีเนี่ยยิ่งเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเข้าใจความร้าวฉานเนี่ยนะก็เราบอกว่าก็ให้คนเขาคิดเองว่าร้าวฉานแต่มันก็อยู่กันได้ถ้าเทียบกันแล้วว่าต่อให้ยุบสภายังไงก็ไม่ยุบนะครับยกเว้นว่านิติสงครามเดินทางมาถึงจุดที่ว่ามันเป็นวิบากกรรมของใครของพรรคไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมทีนี้ถ้าดูสถานการณ์ตอนนี้ครับอาจารย์คือภูมิใจเพื่อไทยโอเคก็มีคุณนุ้งอิงเป็นนายกเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับส่วนทางภูมิใจไทยก็มีสวใช่ไหมสถานการณ์ตอนนี้ใครถือไพ่เหนือกว่ากันในมุมมองอาจารย์ครับแดงกับน้ำเงินเนี่ยใครคือต่างฝ่ายต่างโชว์ว่าตัวเองมีอาวุธลับนะครับถ้าสมมติว่ากว่าจะมีกรณีจะซ้อยจะเอาข้างใดข้างหนึ่งก่อนไปก่อนเนี่ยมันใช้เวลาเนิ่นนานนะคุณก็รู้นะครับว่ากฎหมายนิติสงครามบ้านเรามันสู้กันบู๊กันนานมากนะครับดังนั้นอย่าลืมสิครับว่าถ้าปีนี้ถ้าลมเปลี่ยนทิศทางการเมืองจะเกิดขึ้นทันทีถ้าสมมติว่ามีข่าวเอาภูมิใจไทยออกครับมันจะเกิดฉากกระทัดอย่างหนึ่งอย่าลืมว่าภายใน6 เดือนเนี่ยอนาคตพรรคประชาชนน่าจะเกิดขึ้นนะไม่ว่าทางใดทางหนึ่งถูกไหมครับ44 สสนะครับถูกไหมครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเอาภูมิใจไทยออกจริงเนี่ยนะครับเอาละกฎหมายใดๆที่เกิดขึ้นสมมุตินะจะผลักดันเพื่อขอยืมมือวุฒิสมาชิกเนี่ยก็เกิดขึ้นยากละครับนะฮะแล้วกระบวนการต่างๆเนี่ยอย่าลืมสิว่าที่ DSI มารับเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องทางการเมืองอย่างแท้จริงเพราะคุณบอกว่าหัวเป็นอ้างยี่เป็นซ่องโจรเนี่ยนั่งเหงาคุณเป้งก็รู้ว่ากระบวนการสวรอบนี้สรรหาเนี่ยมันบังคับไปเอื้อให้หัวกันใช่ตัวกฎหมายมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นไปได้เลยที่ว่าจ่ายเงินมาแล้วเข้าไปแล้วเลือกตัวเองไม่ได้อ่ะใช่มันต้องแนะนำตัวมันต้องรู้จักกันอย่างนายยุชุติภพวรรณวิชิตมาเจอกันต่างฝ่ายต่างไม่รู้จักกันผมต้องบอกคุณจีรายุคุณเลือกผมนะเพราะผมเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยสีแดงเหมือนกันต่อยคุณแมนยูแต่คุณต้องเลือกผมอย่างเงี้ยครับผมเราต้องคุยกันไม่ใช่ว่าผมเป็นคนดีอะไรเงี้ยยอยักษ์กันลันอะไรเงี้ยแล้วมันเรื่องอะไรล่ะคือสภาพมันบังคับให้เอื้อให้มันรู้จักกันมันหัวกันน่ะแต่หัวคำว่ามันดูรุนแรงแต่ต้องเข้าใจบริบทของกติกาที่กกต.เขียนไว้ดังนั้นกติกาเป็นอย่างนั้นน่ะถ้า DSI มันเล่นทางการเนี้ยเขาสวนเอาคืนน่ะจะให้ผมทำยังไงนั่งกลับบ้านสวดมนต์นอนแล้วก็วันรุ่งขึ้นมาเลือกกันระบบการเลือกมันเป็นแบบเนี้ยหน้าตาดีหน้าตาสวยก็เลือกคนนี้ละกันต่อให้เนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงนี่คือตรรกะความเป็นจริงอย่าลืมนะครับถ้าอธิบายความเป็นธรรมชาติเนี่ยแล้ว DSI เอาบอกว่าตั้งกรรมการศึกษาฟังเรื่องร้องเรียนมาถึง3 คนทำไมแค่3 คนมันต้องมีมากเป็น100ดิ3 คนนี้เป็นเฉพาะเจาะจงป่ะมันเป็นข้อกล่าวหาได้นะเขาสู้คืนเนี่ยจบเอานะครับอย่าลืมนะถ้าอย่าลืมนะว่าคุณขึ้นเกมให้พรรคคนอื่นเขาเนี่ยแล้วคุณได้ประโยชน์โพดผลเนี่ยนะครับแต่วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยนะครับมันแรงค่าสมมติมันพลิกข้างว่า
DSI อยู่ภายใต้กำกับของพลพรรคสีน้ำเงินในอนาคตน่ะมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกคุณนึกออกไหมเดี๋ยวก็จะหาว่าครูเป็นฝ่ายการเมืองรังแกข้าราชการประจำคือบางทีต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบครับดูอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลนะครับก็อยากให้ว่าการเมืองถ้ามันเดินหน้าด้วยความเสรีภาพแดงน้ำเงินสมัครสมานสามัคคีส้มกับพี่ปลายตามฐานะรูปตามหลักฐานนะครับให้มันแบบมันเป็นการบาลานซ์ข้อมูลบาลานซ์กันอำนาจกันและกันพอมันเล่นกันอย่างเงี้ยมันก็เกิดความไม่เชื่อมั่นของนักลงทุนของประชาชนใช่ไหมหรือบางประชาชนเลือกตั้งเลยให้มันจบแล้วรู้แล้วรู้รอดนะครับครับผมแต่ว่าฝ่ายการเมืองเขาอาจจะไม่เอาด้วยใช่ไหมเขาบอกว่าเหลืออีก2 ปีฉันไม่ทนแล้วฉันก็ถูไถฉันไปอย่างเงี้ยถูกไหมอยู่ไป2 ปีเพราะว่าเพื่อไทยไม่พร้อมหรอกครับที่จะยุบสภาเพราะอะไรอย่างงานคุณเป้งซึ่งมาเป็นรัฐบาลได้2 ปีคุณเสียเปรียบคู่แข่งนะภูมิใจไทยเนี่ยก็อยู่ในกลไกอำนาจมา6 ปีใช่6 ปีนี่ต่อเนื่องไม่เคยหยุดเขาต่อเนื่องด้วยนะภูมิใจไทยแล้ว6 ปีเนี่ยเขาต้องมีกลไกเครือข่ายหนาแน่นขึ้นมากไหมมันต้องมีสิครับสาธารณสุขมาที่มาไทยมาที่ศึกษาธิการมาแรงงานสาธารณสุขนั่นก็เหนื่อยแล้วนะเพราะว่าอสมเนี่ยเป็นล้านคนนะตอนนั้นใช่แล้วคุณเพิ่งมาอยู่อำนาจ2 ปีเนี่ยใช่ไหมนะแบบอะไรล่ะถ้าแบบว่าจะแตกขาดกันอย่างเงี้ยมั่นใจเลยว่าจะควบคุมกลไกเหล่านี้อยู่อันนี้คือในเรื่องของทฤษฎีของอำนาจว่าด้วยเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆนะในทางการนะครับดังนั้นผมคิดว่าเขาถ้ารู้สึกว่าตัวเองก็ต้องสะสมกำลังและกำลังในที่นี้คือความนิยมถ้านายกที่พูดเนี่ยท่านพูดถูกแล้วว่าเรื่อง call center ไม่ยุบไม่เลิกไม่อะไรคือเดินหน้าไปเรื่อยอันนี้ก็จะเป็นผลงานของท่านในบั้นปลายใช่ไหมฮะคือต้องเล่นให้เป็นนะครับว่าวันนี้จับหัวหน้าแก๊ง call center พาตม.ฝั่งนู้นกับร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งซ้ายทั้งขวาตะวันออกตะวันตกจับได้ใครมาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยต้องนึกถึงในสมัยนายกทักษิณน่ะคุณพ่อเนี่ยท่านนายกเนี่ยจำได้ไหมนักเหงาคุณจิรายุว่าตอนที่แก้ปัญหาค่าตัดตอนยาเสพติดเป็นรายวันน่ะชาวบ้านพอใจวันนี้มีการวิสามันวันนี้มีจับยาเสพติดได้1,000ได้10,000ได้อะไรต่างๆแต่มันจะไม่ถูกต้องแต่ว่าชาวบ้านเขาเรียกคะแนนชอบของชาวบ้านได้ว่างั้นนะใช่มันเรียกว่ารัฐบาลทำงานกลไกรัฐทำงานการเมืองไปกำกับแต่ไม่ใช่ว่ามีแต่ปัญหาอะไรเงี้ยรอยร้าวเนี่ยแล้วโดยส่วนบ้านปลายคนที่เสียเปรียบคือพรรคเพื่อไทยก็แปลว่าคุณไม่มีอำนาจภาวะการนำดังนั้นเดินหน้ากำตาจะชอบไม่ชอบจะกัดลิ้นฝีปากเลือดซิบเนี่ยก็ต้องทำงานใช่ไหมจะต้องจะปรับคอรมอมันก็เรื่องของคุณนะว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยที่จะกระตุ้นทำให้คนเกิดความคึกคักเกิดการแข่งขันเรื่องผลงานกันก็ว่ากันไปแต่ว่ากันว่ามันก็ต้องคงเกิดขึ้นหลังอภิปรายไม่วางใจนะเรื่องการปรับครม.นะครับทีนี้อาจารย์มองว่าเพื่อไทยเนี่ยก็คงไม่กล้าที่จะใจเร็วเดินได้ยุบสภาหรือเปลี่ยนขั้วแล้วภูมิใจไทยฮะเขากล้าที่จะเดินออกมาเพราะครูอนุทินบอกว่าก็ดูที่เหมือนกับผลโหวตเหมือนกันนะคือเอาจริงๆถ้าสถานการณ์เกมบังคับให้ต้องเจอเนี่ยผมว่าภูมิใจไทยพร้อมกว่าแม้ว่าเขาเอาจริงยื้อให้นานที่สุดนะครับคือเขาก็ไม่ท้าให้ยุบสภาหรอกครับแต่ถ้าผลบั้นปลายเนี่ยในการต่อสู้สสเขตระหว่างเขตนะปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเขาอาจจะไม่แคร์เป็นพรรคที่ไม่มีความนิยมเรื่องผลโพลอะไรเลยนะแต่เวลาการล็อกเป้าเรื่องสสเขตเรื่องการสู้กันเรื่องระบบเครือข่ายเนี่ยนะนักเหงาคุณเองก็น่าจะรู้เขาถ้าเทียบปอนต่อปอนในเปอร์เซ็นต์หลายพื้นที่เนี่ยเพื่อไทยเสร็จนะคือบ้านใหญ่เนี่ยตอนนี้มาอยู่กับภูมิใจไทยเยอะกว่าเพื่อไทยใช่ไหมอาจารย์ก็ถ้าเทียบเคียงเนี่ยตอนนี้เพื่อไทยก็ใช้ระบบการขึ้นเกมเอาอะไรอะไรบ้านใหญ่หน้าใหม่บ้านใหญ่หน้าใหม่ผ่านพรรคกล้าทำใช่ไหมฮะผ่านผู้พันธมิตรต่างๆที่พรรคตัวเองไปไม่ถึงเนี่ยนะครับก็ต้องผ่านดีลอย่างเงี้ยนะฮะอย่างในบางพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยต้องใช้ประชาชาติมาขึ้นเกมให้ใช่ไหมเพื่อไทยจะเจาะสสคนแรกเนี่ยยังยากกว่าเป็นที่1ในสภาเลยนึกออกไหมฮะสสคนแรกใน3 จังหวัดภาคใต้ในนามพรรคเพื่อไทยว่าจะออกไปขออภัยแล้วเนี่ยนะใช่สสรวมเป็นอันดับ1ของทั้งสภาเนี่ยเพื่อไทยยังมีโอกาสเปอร์เซ็นต์มากกว่าดังนั้นบางพื้นที่ที่เขาขึ้นเกมไม่ได้ก็ต้องใช้ไหว้วานบริการเครือข่ายคนที่เคยอยู่บ้านเดิมคนที่ผูกพันกันมาต้องใช้ลักษณะแบบนี้นะครับโอเคทีนี้ถ้ามองอย่างที่อาจารย์มองว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเกมนี้จะเป็นรองภูมิใจไทยได้ซ้ำไปแบบนี้การเปลี่ยนเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยโควต้าที่ภูมิใจไทยจะได้มากขึ้นก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมอาจารย์ภูมิใจไทยไม่ได้มากขึ้นแล้วอยู่ตามนี้แหละครับอยู่ตามนี้แหละก็เพียงพอแล้ว
อยู่ที่ว่าเพื่อไทยจะทำยังไงสมมติว่าเคาะว่าตอนนี้เขย่าเก้าอี้คุณพิชัยใช่ไหมพาณิชย์อย่างเงี้ยใช่ไหมพาณิชย์ไปเรียกไปแลกกับพลังงานดีไหมพอพานเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คุณอยากได้พลังงานเนี่ยมันพอพานเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้ไก่กาไม่ได้กะโหลกกะลาขี้เหร่อะไรนะ พิรพันธ์เนี่ยนะใช่ไหมครับก็ถามว่าทำไมถึงแย้มมาตรงที่พาณิชย์คุณก็รู้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจู่ๆจะให้สสมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐมนตรีในพรรคตัวเองเนี่ยมันจะมีการเคาะสัญญาณเคาะกะลาหรือไฟเขียวจากใครหรือเปล่าแล้วตอนนี้ก็เซเลยนะเพราะว่าราคาข่าวราคามันอะไรแต่มันย่ำแย่นะใช่มันภาวะมันบรรจบพอดีนะคือปกติเนี่ยถ้าพรรคการเมืองที่มีลักษณะคนความมีเจ้าสัวหรือเจ้าของนะครับจะมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยถ้าเขาไม่ได้รับสัญญาณเนี่ยให้พูดมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐมนตรีอย่างเงี้ยยากมากใช่ออกไหมฮะเขามันมีระบบมันมีวินัยในพรรคแบบนี้อยู่การที่ปล่อยพื้นที่ฟรีโหวตฟรีความคิดอย่างเงี้ยมันเป็นสัญญาณที่จะต้องนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเพื่อจะสู่การแรกหรือเปลี่ยนแปลงที่จะเขย่าภายในพรรคใช่ไหมฮะมันเป็นไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเพื่อไทยเองเนี่ยจะต้องรีเซ็ตอะไรตัวขุนพลอะไรใหม่ๆขึ้นมาเพื่อมาสร้างให้เกิดแรงจูงใจในทางการเมืองเห็นไหมมีข่าวท่านมาลิเป็นคนนอกกระทรวงต่างประเทศอาจจะไปกับใครอาจจะไปเนี่ยคือใช้โควต้าหรือตอบแทนอะไรกันไปแล้วใช่ไหมฮะหมุนสับเปลี่ยนเอาพมหรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณวราวุฒิซึ่งมันก็เคยมีข่าวอย่างนั้นเคยได้ยินกันใช่ไหมครับครับผมนั่นก็เป็นเรื่องแท็กติกนะเพราะว่าแต่ว่าจะไปแตะของภูมิใจไทยหรือพรรคอื่นๆเนี่ยก็คงไม่กล้าคงจะปรับแต่ในอ้อมของเพื่อไทยของตัวเองเนี่ยนะใช่ถ้าเขาบอกอยากได้มหาไทยเอาคมนาคมไม่แลกไม่ล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เอาเลยถูกไหมเขางบประมาณคมนาคมปี69เนี่ยใช่ไหมครับวางไว้สูงกว่ามหาไทยเยอะครับโอ้โหพออาจารย์ใช้คำว่าขึ้นเกมผมนึกถึงตัวเลขระบบ3-4-3ยังไงก็ไม่รู้นะฮะโอ้ยโอเคตามมุมมองของอาจารย์ครับเท่านั้นมันจะมีการปรับโควต้าหรือว่าจะมีการพิปรายกันเนี่ยถ้าตามมุมมองของอาจารย์ครับจากตอนที่ตั้งรัฐบาลจนมาถึงวันนี้รัฐมนตรีในโควต้าของภูมิใจไทยกับเพื่อไทยอาจารย์มองว่าทางไหนผลงานชัดเจนกว่ากันครับมันก็เงียบพอๆกันนะเอาจริงๆพอถามใครชัดบอกเงียบพอกันเลยทีนี้เงียบพอๆกันเลยผมเอาอย่างนี้ครับว่าในตัวคือหลักๆเนี่ยเพื่อไทยไปโฟกัสให้แสงกับตัวนายกรัฐมนตรีครับผมรองลงมาคุณภูมิธรรมคุณสุริยะใช่ไหมฮะนอกนั้นก็แทบจะเอาจริงๆเนี่ยผมยื่นกระดาษ A4 คุณคิดนึกถึงเร็วๆนะสัก1 นาทีเนี่ยรัฐมนตรีในพรรคเพื่อไทยมีใครบ้างผมคิดว่าคุณตอบไม่ครบครับคุณไทยก็เช่นเดียวกันผมนึกถึงคุณซาบิดาเว้ยคุณซาบิดาคุณนึกถึงภูมิใจไทยคุณอนุทินใช่คุณซาบิดาใช่ไหมเขาก็ถือว่าณขนาดเนี้ยลบคำสบประมาทไม่ได้ถือว่าเป็นดีประเภทหนึ่งของภูมิใจไทยดูเวลาไปปาฐกถาหรือแถลงทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยผมว่าเป็นหน้าเป็นตานะของภูมิใจไทยอันนี้อย่างพูดอย่างตรงไปท่านผู้ชมอย่าหาว่ามีคติลองไปดูนะครับในข้อมูลใน YouTube หรือคลิปย้อนหลังๆเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับรัฐมนตรีในของศักยภาพของพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยอาจจะให้พื้นที่แก่นายมากเกินไปอย่างเงี้ยตัวอื่นท่านคือมีคนเก่งๆไงคือก่อนมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยโหเป็นสปอตไลท์อย่างเช่นท่านรัฐมนตรีจิดาพรไทยรัฐมนตรีธีรรัตน์อย่างเงี้ยก่อนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยผมว่าเขาวาวับกว่านี้แต่พอเป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็อาจจะก้มหน้าก้มตาทำงานแต่เราก็ต้องการฟังข่าวประชาสัมพันธ์ผลงานด้วยหรือเปล่าถูกไหมใช่ไหมครับครับผมโอเคครบถ้วนทุกคำถามตามเวลาพอดีเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับสัปดาห์นี้ขอให้โชคดีนะขอให้โชคดีครับผมแข่งดึกซะด้วยขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ